เมื่อพญานาคได้ยินเช่นนั้นพญานาคจึงบันดาลให้ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้แห้งเหือดไปในทันทีทันใดเลยล่ะครับหลังจากที่นกอินทรีได้กินพญาช้างสารตามความฝันแล้วนะครับก็เกิดกำเริบเสบสารอยากจะกินมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายท้าวหาดคำโปงถูกท้าวอุทรเนี่ยฟันคอจนตายกลายเป็นผีหัวแสงหรือผีทุ่งสีภูมิคอยเฝ้าทุ่งกุลาร้องไห้กดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนย้อนไปสู่ตำนานของทุ่งกุลาร้องไห้ว่ากันว่าสถานที่ที่ได้ชื่อว่าแห้งแล้งที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้เคยเป็นท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลมาก่อนครับและตรงจุดนี้เองแหละครับมีเรื่องราววุ่นวายจากทั้งมนุษย์ผีพญานาคหรือแม้แต่เทพเทวดาเลยนะครับเรื่องราวของทุ่งกุลาร้องไห้มันมีที่มาที่ไปยังไงจะสนุกสนานหรือวุ่นวายมากแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไปด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมทุ่งกุลาร้องไห้สถานที่ที่ได้ชื่อว่าแห้งแล้งที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้มีตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาเนิ่นนานว่าเมื่อหลายพันปีก่อนนะครับทุ่งโล่งกว้างใหญ่แห่งนี้เคยเป็นทะเลสาบยาวสุดลูกหูลูกตาเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดมาก่อนครับและรอบทะเลสาบแห่งนี้นะครับมีเมืองสำคัญอยู่2เมืองตั้งอยู่คนละฝากฝั่งของทะเลสาบโดยในทิศตะวันตกของทะเลสาบนั้นจะเป็นที่ตั้งของเมืองจำปาขันหรือเมืองจำปานาคบุรีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็คือตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101ส่วนทางทิศตะวันออกของทะเลสาบนั้นจะเป็นที่ตั้งของเมืองที่ชื่อว่าบูรพานครครับเมืองจำปาขันหรือเมืองจำปานาคบุรีนั้นนะครับเป็นเมืองที่มีพญานาคคอยคุ้มครองดูแลอยู่ฝูงหนึ่งเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากถ้าหากชาวเมืองได้รับความเดือดร้อนหรือเกิดศึกสงครามขึ้นพญานาคก็จะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างกษัตริย์ผู้ครองเมืองจำปานาคบุรีเนี่ยนะครับมีพระธิดาอยู่1คนนามว่านางแสนศรีและก็มีหลานสาวอีก1คนชื่อว่าคำแพงทั้งสองนั้นนะครับมีรูปร่างหน้าตางดงามราวกับนางอัปสรบนสวรรค์เป็นที่โปรดปรานของพระราชามากๆพระราชาเนี่ยจึงมอบหมายให้จ่าแอนติดตามดูแลทั้งสองคนตลอด24ชั่วโมงไม่ว่านางทั้งสองจะไปที่ใดจ่าแอนก็จะต้องติดตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งครับส่วนเมืองบูรพานครที่ตั้งอยู่อีกฝั่งของทะเลสาบนั้นนะครับกษัตริย์ผู้ครองนครก็มีโอรส1คนชื่อท้าวหาดคำโปงและก็มีหลานชายอีก1คนชื่อว่าท้าวอุทรท้าวหาดคำโปงกับท้าวอุทรเนี่ยได้เล่าเรียนในสำนักเดียวกันมีอาจารย์ที่เก่งมากๆสำนักนี้นะครับเวลาที่จะทดสอบว่าลูกศิษย์สำเร็จวิชาที่เล่าเรียนมาแล้วหรือยังก็จะทดสอบโดยการให้ไปสู้รบประลองฝีมือกับพญานาคเพราะพญานาคเนี่ยมีฤทธิ์มากหากสามารถเอาชนะพญานาคได้ก็หมายความว่าสำเร็จวิชาที่ล่ำเรียนมาแล้วเมื่อท้าวหาดคำโปงและท้าวอุทรเรียนจบจึงพากันออกเดินทางไปยังเมืองจำปานาคบุรีเพื่อไปลองวิชากับฝูงพญานาคที่คอยดูแลเมืองนั้นอยู่ครับท้าวทั้งสองเนี่ยนะครับออกเดินทางไปในทะเลสาบด้วยเรือสำเภาพอใกล้ๆจะถึงเมืองจำปานาคบุรีทั้งสองก็ได้เจอกับนางแสนศรีและคำแพงลูกสาวและก็หลานสาวของเจ้าเมืองและทันใดนั้นเองแหละครับจากที่ทั้งสองจะมุ่งหน้าไปสู้รบกับพญานาคเพื่อทดสอบวิชาท้าวหาดคำโปงกับท้าวอุทรก็เปลี่ยนเป้าหมายมาหาวิธีพิชิตใจสาวงามทั้งสองแทนค่ะแต่มันมีอุปสรรคอยู่ครับทุกคนเพราะว่านางแสนศรีและก็คำแพงนั้นมีจ่าแอนคอยดูแลอย่างเข้มงวดการที่จะเข้าไปติดต่อพูดคุยจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่หนุ่มทั้งสองเนี่ยก็ไม่ละความพยายามนะครับเขาได้สืบทราบมาว่าในทุกๆ7วันนางแสนศรีและคำแพงจะพาบ่าวไพร่และผู้ดูแลออกไปเล่นน้ำในทะเลสาบอย่างน้อย1ครั้งจึงคิดว่าจะใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาเนี่ยหาอุบายล่อลวงให้มีโอกาสเข้าใกล้หญิงงามทั้ง2ครับจนวันหนึ่งครับทุกคนเมื่อนางแสนศรีและคำแพงพร้อมด้วยบริวารและก็จ่าแอนได้ออกมาพายเรือเล่นน้ำในทะเลสาบ
ท้าวหาดคำโปงและก็ท้าวอุทธรเนี่ยจึงเสกพระเช็ดหน้าให้กลายเป็นหงส์ทองลอยน้ำไปหน้าเรือของนางทั้งสองเมื่อนางทั้งสองเห็นหงส์ทองลอยน้ำมาก็คิดว่าอยากจะได้มาเลี้ยงเลยอ้อนวอนจ่าแอนเนี่ยให้พายเรือตามจับหงส์ทองแต่ยิ่งตามไปใกล้เท่าไหร่เนี่ยหงส์ทองก็ยิ่งลอยห่างออกไปไกลมากขึ้นเท่านั้นค่ะจนเรือของพวกนางเนี่ยนะครับลอยออกไปอยู่กลางทะเลสาบเมื่อท้าวหาดคำโปงและท้าวอุทธรเห็นโอกาสดีจึงรีบแล่นเรือสำเภาของตนเข้าไปขวางเรือของนางทั้งสองแล้วก็ลักเอาตัวนางทั้งสองพร้อมด้วยบริวารขึ้นเรือสำเภาแล่นออกไปกลางทะเลสาบอันกว้างใหญ่ครับเมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีได้ทราบข่าวว่าพระธิดาและก็หลานสาวสุดรักหายตัวไปก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกครับจึงใช้ให้มหาดเล็กเนี่ยไปตีกลองชัยราวกับว่าเกิดศึกสงครามขึ้นเพื่อเรียกให้พญานาคที่เป็นสหายเนี่ยขึ้นมาช่วยโดยเร็วเมื่อพญานาคได้ยินเสียงกลองชัยของพระราชาก็รีบจัดกองทัพขึ้นมายังเมืองจำปานาคบุรีแต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับไม่เจอข้าศึกสักคนครับพญานาคเลยสอบถามกับพระราชาว่าเหตุใดจึงตีกลองชัยพระราชาเนี่ยจึงบอกว่าพระธิดาและก็หลานสาวของตนถูกลักพาตัวไปในทะเลสาบโดยหนุ่มที่มีวิชาแก่งกล้า2 คนขอให้ท่านพญานาคเนี่ยช่วยเหลือด้วยเมื่อพญานาคได้ยินเช่นนั้นพญานาคจึงบันดาลให้ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้แห้งเหือดไปในทันทีทันใดเลยล่ะครับเรือสำเภาของท้าวหาดคำโปงและท้าวอุทธรที่กำลังแล่นไปในทะเลสาบเมื่อน้ำในทะเลสาบแห้งไปหมดเรือก็ไปต่อไม่ได้ท้าวทั้งสองเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงต่อครับจึงนำเอานางแสนสีคำแพงและก็จ่าแอนไปซ่อนไว้ในดงไม้แยกกัน3 แห่งซึ่งปัจจุบันดงไม้ทั้ง3 แห่งนั้นก็คือดงแสนสีหรือบ้านแสนสีในเขตอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101ดงจ่าแอนหรือบ้านจ่าแอนอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101และก็ดงป่าหลานซึ่งได้กลายมาเป็นที่ตั้งของอำเภอป่าหลานหรืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบันนั่นเองครับหลังจากที่น้ำทะเลแห้งเหือดไปหมดแล้วนะครับบรรดาสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบก็ตายกันหมดส่งกลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งไปจนถึงจมูกของพระอินทร์ครับเมื่อพระอินทร์ทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวเนี่ยจึงใช้ให้นกอินทรี2 ผัวเมียลงมากินซากสัตว์ที่ตายให้หมดนกอินทรีนั้นนะครับใช้เวลากินซากเน่าเหม็นนี้อยู่นานกว่าครึ่งเดือนซากสัตว์เหล่านั้นถึงจะหมดขี้ของนกอินทรีที่ถ่ายออกมาหลังจากกินซากเน่าเหม็นนั้นนะครับกองสูงยังกับภูเขาซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าโพนขี้นกปรากฏอยู่กลางทุ่งกุราร้องไห้บริเวณโรงเรียนโพนครกน้อยตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101ครับหลังจากที่นกอินทรี2 ผัวเมียกินซากสัตว์ที่ตายไปทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรต่อนะครับเลยขึ้นไปถามกับพระอินทร์ว่าจะให้กินอะไรต่อมันไม่เหลือซากให้กินแล้วซึ่งถ้าหากพระอินทร์เนี่ยจะบอกให้ไปกินสัตว์อื่นที่ยังมีชีวิตพระอินทร์ก็กลัวว่าจะผิดศีลจึงใช้อุบายบอกกับนกอินทรีทั้ง2ว่าให้ไปนอนฝันกินเอาเองหากฝันเห็นอะไรก็ให้กินไปตามฝันนั้นเถิดจนกระทั่งวันหนึ่งครับนกอินทรี2 ผัวเมียเนี่ยฝันว่าได้กินพญาช้างสารนกอินทรีทั้ง2จึงพากันไปยังดงน้ำเปียกซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบเป็นที่อยู่อาศัยของพญาช้างสารปัจจุบันนี้เรียกว่าดงสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อนกอินทรี2 ผัวเมียได้เจอกับพญาช้างสารก็บอกกับพญาช้างสารว่าพระอินทร์เนี่ยให้ข้าพเจ้ามากินท่านเป็นอาหารพญาช้างสารเนี่ยก็ตกใจครับและก็ไม่เชื่อคำที่นกอินทรีบอกเนาะเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยไม่น่าจะทำอะไรที่เบียดเบียนสัตว์โลกแบบนี้พญาช้างสารจึงพูดว่าหากพวกเจ้าจะกินข้าเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ข้าเนี่ยไปถามพระอินทร์ให้แน่ใจซะก่อนซึ่งนกอินทรี2 ผัวเมียเนี่ยก็ยินดีที่จะรอครับผมพญาช้างสารเนี่ยนะครับได้ให้พญาช้างที่ชื่อว่าเคล้าคลึงขึ้นไปถามพระอินทร์แทนตนว่าพระอินทร์ให้นกอินทรีไปกินพญาช้างสารจริงๆหรือเปล่าคำตอบที่ได้จากพระอินทร์ก็คือข้าไม่ได้บอกให้นกอินทรีไปกินพญาช้างสารแต่ข้าให้นกอินทรีเนี่ยนอนฝันเสี่ยงทายสิ่งที่จะกินเอาเองนกอินทรีจะกินอะไรมันจึงไม่เกี่ยวกับพระอินทร์เมื่อพญาช้างเคล้าคลึงได้ยินเช่นนี้เนี่ยก็โกรธนิดนึงนะครับจึงบอกกับพระอินทร์ไปว่า
เมื่อคืนเนี่ยข้าฝันว่าได้นอนกับนางสุชาดาอัครมเหสีของพระองค์แบบนี้เนี่ยพระองค์จะให้ข้าร่วมหลับนอนกับนางได้หรือไม่พระอินทร์เนี่ยก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะครับไม่รู้จะตอบยังไงให้ดูเป็นกลางเนาะพระอินทร์เลยไม่ตอบครับแต่เรียกนางรำมาฟ้อนรำให้พญาช้างเคล้าคลึงดูแทนเพื่อให้พญาช้างเนี่ยใจเย็นลงก่อนพญาช้างเคล้าคลึงเนี่ยก็เพลิดเพลินจนเคลิ้มหลับไปเลยครับผมฝ่ายนกอินทรีที่รอคำตอบอยู่นานเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่รอครับเพราะได้เลยเวลานัดหมายมาแล้วนกอินทรีสองผัวเมียจึงตัดสินใจกินพญาช้างสารไปเลยครับผมโดยกินแค่ตัวนะครับเมื่อกินเสร็จก็คาบเอาเท้าไปทิ้งไว้ที่ดงเมืองศรีภูมิปัจจุบันก็คือดงเท้าสารหรือดงช้างสารในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101ส่วนหัวนั้นนะครับก็คาบไปทิ้งไว้ที่บ้านหัวช้างอำเภอหัวช้างซึ่งปัจจุบันนี้ก็คืออำเภอจตุรพักษ์พิมานครับหลังจากที่นกอินทรีได้กินพญาช้างสารตามความฝันแล้วนะครับก็เกิดกำเริบเสบสารอยากจะกินมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายทำให้มนุษย์และสัตว์โลกเนี่ยเกิดความยากลำบากในการเดินทางไปไหนมาไหนเพราะกลัวว่านกอินทรีจะกินเมื่อพระพุทธเจ้าได้มองเห็นถึงความโหดร้ายของนกอินทรีสองผัวเมียจึงตรัสให้พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มากมาช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความเดือดร้อนพระโมคคัลลานะจึงมุ่งหน้ามายังดงเท้าสารแล้วเข้าฌานเตโชกสินเพ่งให้เกิดไฟลุกท่วมทำให้นกอินทรีสองผัวเมียร้อนจนแทบขาดใจส่งเสียงกรีดร้องสะเทือนไปจนถึงเมืองบาดาลเลยนะครับทำให้พญานาคเนี่ยตื่นตกใจโผล่ขึ้นมาจากเมืองบาดาลแล้วพ่นพิษออกมามืดฟ้ามัวดินพิษนั้นเนี่ยมีรสเค็มจัดยิ่งกว่าเกลือซะอีกนะทุกคนมนุษย์จำนวนมากที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นโดนพิษของพญานาคกระเด็นใส่ตาบางคนเนี่ยถึงกับลูกตากระเด็นออกมาจากเบ้าเลยนะครับบริเวณที่มีคนตากระเด็นออกจากเบ้าจึงถูกเรียกว่าบ้านตาเด่นซึ่งก็คือบ้านตาเนนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101ในปัจจุบันนั่นเองครับและเมื่อพระโมคคัลลานะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากพิษพญานาคท่านจึงเข้าฌานสร้างเปลวเพลิงหลอมละลายปิดปากบ่อไม่ให้พญานาคพ่นพิษออกมาได้และเพื่อป้องกันไม่ให้พญานาคโผล่ขึ้นมาได้อีกพระโมคคัลลานะจึงใช้จีวรปิดกั้นเอาไว้โดยท่านเนี่ยอธิษฐานจิตแล้วใช้เท้าซ้ายเหยียบที่ปลายจีวรเท้าขวาเหยียบที่ชายจีวรเป็นระยะห่างกันประมาณ1กิโลเมตรจีวรของท่านเนี่ยนะครับเปลี่ยนสภาพกลายเป็นแผ่นหินรูปจีวรซึ่งปัจจุบันยังปรากฏรอยเท้าของท่านขนาดยาว1เมตรกว้าง40เซนติเมตรอยู่ระหว่างเนินหญ้าน้อยบริเวณบ่อพันขันและก็บริเวณปากน้ำลงลำน้ำเสียวซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางราชการได้ปิดบ่อเป็นฝายกั้นน้ำจึงทำให้น้ำท่วมทั้ง2รอยครับและหลังจากที่ปิดกั้นแผ่นดินแล้วพระโมคคัลลานะก็เกรงว่าต่อไปประชาชนจะไม่มีน้ำจืดกินท่านจึงใช้นิ้วชี้ลงไปตรงหินรูปผ้าจีวรนั้นแล้วอธิษฐานให้เกิดรอยแตกเท่าขันน้ำรัศมีกว้าง9นิ้วลึก8นิ้วและให้มีน้ำไหลออกมาให้ชาวบ้านได้ใช้ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเรียกบ่อนั้นว่าน้ำสางครกเพราะมีลักษณะเหมือนครกตำข้าวซึ่งปัจจุบันนี้นะครับบริเวณทั้งหมดนั้นจะเรียกว่าบ่อพันขันนั่นเองครับผมหลังจากที่พระโมคคัลลานะปราบพญานาคและนกอินทรีสองผัวเมียได้แล้วท่านก็แสดงธรรมะโปรดชาวบ้านให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยก่อนจะกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจนกระทั่งนิพพานท่านก็ไม่ได้กลับมายังถิ่นแถบนี้อีกเลยเมื่อชาวบ้านทราบข่าวการนิพพานของพระโมคคัลลานะจึงได้พากันไปอัญเชิญอัฐิธาตุมาทำสถูปบรรจุไว้ที่ดงเท้าสารให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้มาช้านานและปัจจุบันเนี่ยสันนิษฐานว่าอัฐิของพระโมคคัลลานะน่าจะอยู่ที่วัดกลางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101นั่นเองครับผมเอาละหลังจากที่เกิดเรื่องราววุ่นวายจนผมที่นั่งเล่าอยู่เนี่ยมึนไปเลยนะครับก็กลับมาที่ตัวต้นเรื่องของเรานะทุกคนนั่นก็คือท้าวหาดคำโปงและก็ท้าวอุทธรครับหลังจากที่ท้าวทั้งสองได้นางแสนศรีและนางคำแพงมาแล้วทั้งสองก็เกิดขัดใจกันตกลงกันไม่ได้เพราะหลงรักนางแสนศรีเหมือนกันทั้งสองจึงตัดสินปัญหาด้วยการรบกันครับ
ซึ่งผลปรากฏว่าท้าวฮาดคำโปงเป็นฝ่ายแพ้ถูกท้าวอุทธรเนี่ยฟันคอจนตายกลายเป็นผีหัวแสงหรือผีทุ่งสีภูมิคอยเฝ้าทุ่งกุลาร้องไห้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในตอนกลางคืนเลยนะครับเพราะว่ากลัวผีหัวแสงมันจะเป็นแสงคล้ายๆกับตะเกียงเจ้าพายุพุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็มาไล่กัดชาวบ้านเมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีทราบเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็นึกสงสารท้าวฮาดคำโปงเลยให้อภัยโทษพร้อมทั้งจัดให้ข้าราชบริพารไปพานางแสนศรีและคำแพงพร้อมทั้งท้าวอุทธรให้กลับเข้าเมืองและประทานไพร่พลให้ท้าวอุทธรเพื่อไปสร้างเมืองท้าวสารขึ้นใหม่พร้อมทั้งยกนางแสนศรีให้เป็นมเหสีด้วยครับหลังจากที่ทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลได้กลายเป็นท้องทุ่งกว้างใหญ่แล้วนะครับเวลาก็ได้ล่วงผ่านเนิ่นนานมาหลายชั่วอายุคนจนเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่งชื่อว่าเผ่ากุลาได้นำสินค้ามาเร่ขายโดยจะมาเป็นหมู่คณะคราวละ 20-30 คนสิ่งที่พวกเขานำมาขายเนี่ยจะเป็นสีย้อมผ้าเข็มเสื้อผ้ายาสมุนไพรเครื่องถมเป็นต้นชาวกุลาเนี่ยนะครับจะนำสินค้าใส่ถังใบใหญ่ที่เรียกว่าถังกระเทียวใส่สินค้ามาแล้วก็มาหาเร่ขายซึ่งการมาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ทุ่งแห่งนี้เป็นปีๆจนกว่าสินค้าจะหมดกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพวกชาวกุลาที่หาเร่ขายสินค้ามาจากจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษเรื่อยมาจนถึงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์พวกกุลากลุ่มนี้ก็ได้ซื้อคลั่งไว้เป็นจำนวนมากเพื่อจะนำไปขายต่อที่เมืองป่าหลานแต่พอหาบสินค้าข้ามแม่น้ำมูลมาถึงทุ่งอันกว้างใหญ่พวกกุลาก็มองเห็นเมืองป่าหลานอยู่ไกลๆคิดว่าคงเจอทางลัดแล้วพวกเขาจึงเดินลัดตรงขึ้นเหนือไปเรื่อยๆซึ่งเป็นทางที่เผ่ากุลากลุ่มนี้เนี่ยยังไม่เคยมานะครับจึงทำให้ไม่รู้ระยะทางที่แท้จริงเพียงแต่พวกเขาเนี่ยมองเห็นเมืองป่าหลานอยู่ไกลๆเลยคิดว่ามันคงใกล้เหมือนตาเห็นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับในขณะที่เดินข้ามทุ่งอยู่นั้นพวกกุลาต้องเหนื่อยล้าอย่างมากบวกกับเป็นช่วงฤดูแล้งน้ำดื่มก็ไม่มีต้นไม้ให้อาศัยร่มเงาก็ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวแดดก็ร้อนจัดทำให้พวกกุลาเนี่ยหมดแรงที่จะเดินต่อจึงพากันร้องไห้โอดครวญว่าสงสัยคงเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในทุ่งแห่งนี้แน่ๆแต่หลังจากที่ร้องไห้กันจนหายเหนื่อยแล้วพวกกุลาก็พากันเดินทางต่อไปโดยพวกเขาเนี่ยได้ทำการลดน้ำหนักสินค้าลงด้วยการเทครั่งน้อยที่ขายไม่ได้ราคาทิ้งไปบ้างเพื่อให้ของที่ต้องขนไปเนี่ยเบาขึ้นอีกตรงจุดนั้นเองแหละครับก็กลายเป็นหมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101หลังจากเดินต่อไปอีกสักพักเนี่ยพวกกุลาก็ขนของต่อไปไม่ไหวครับพวกเขาจึงทิ้งครั่งใหญ่ที่ขายได้ราคาดีทั้งหมดทิ้งไปเหลือไว้เฉพาะอาหารเท่านั้นบริเวณที่พวกกุลาเทครั่งใหญ่ทิ้งต่อมาก็กลายเป็นหมู่บ้านดงครั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101และหลังจากที่พวกกุลาเดินผ่านทุ่งกว้างใหญ่จนเข้าสู่หมู่บ้านแล้วพวกเขาก็พบว่าคนในหมู่บ้านต่างมามุงรอเพื่อซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากแต่พวกกุลาเนี่ยกลับไม่มีสินค้าที่จะขายให้ชาวกุลาจึงเสียใจและเสียดายสินค้าที่เททิ้งไปกลางทุ่งพวกกุลาจึงร้องไห้อีกครั้งจนกลายเป็นที่มาของชื่อทุ่งกุลาร้องไห้ทุ่งโล่งอันกว้างใหญ่ไพศาลผืนนี้นั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับก็คือตำนานเรื่องราวของทุ่งกุลาร้องไห้ที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายโดยได้แอบซ่อนแง่คิดและก็คำสอนเอาไว้ในหลายๆจุดก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ความสนุกความเพลิดเพลินกับตำนานทุ่งกุลาร้องไห้ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย